ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมครูต้านะครับพอดีตรงกับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็มีอะไรดีๆมาฝากครับเป็นคาถาเจิมรถนะครับใครที่มีรถใหม่นะครับหรือว่ายังขับรถไม่เป็นหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์นะครับเดี๋ยวเอาคาถานี้ไปใช้เลยนะครับเอาไปท่องกันให้ขึ้นใจเลยนะครับรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับมาตั้งนโมกันขึ้นมา3จบนะครับนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเมาอย่าขับหลับอย่าไปไม่มั่นใจอย่าแซงอย่าเร่งไฟแดงอย่าแซงไฟเขียวอย่าเลี้ยวส่งเดชอุบัติเหตุไม่มีขับดีนั่งสบายขับร้ายตายแน่ขับแย่รถพังขับไม่ระวังลงคูขับไม่ดูลงคลองขับไม่มองชนเกราะขับไม่เหมาะหัวขาดโอ้โหอันนี้น่ากลัวนะครับขับประมาทเป็นผีอันนี้ก็นะครับเช่นกันขับไม่ดีชนแล้วระเบิดตู้มนะครับขับประเสริฐอยู่เย็นขับไม่เป็นนั่งเฉยเฉยขับสะเบยสะเบยอย่าเล่นลายขับสบายใช้สติไม่มีอนิจจังวัตสังขาราแน่นอนสาธุนะครับฝากไว้กับทุกคนเลยนะครับผมช่วงเทศกาลสงกรานต์ยังไงก็ขับรถให้ระมัดระวังนะครับเรื่องสุราเมรัยก็ไม่ต้องมาเป็นระยะกันเลยทีเดียวนะฮะก็อะไรที่ไม่กินได้ก็ไม่ต้องกินนะครับเดี๋ยวใครที่กินเข้าไปแล้วนะครับก็ห้ามกันนะยากอยู่พอสมควรนะครับก็ให้คนที่ขับเป็นนะครับไปขับแทนก็ฝากไว้สำหรับคนที่ขับรถเป็นแล้วนะครับก็ฝากด้วยนะครับผมฝากขับใช้ความระมัดระวังนะครับช่วงปีใหม่สงกรานต์บ้านเรานี่ก็คนเยอะนะครับมีแต่การขับรถไปมานะครับไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือที่ไหนก็ตามแต่นะครับอาจจะมีการไปเที่ยวตามนั่นตามนี่นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็ปลอดภัยกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ